สวัสดีค่ะมาดูของติ่งเกาหลีที่ร้านแม่โอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแม่จะตอบช้าหน่อยนะคะถ้าเกิดใครรีบอย่าเพิ่งทักเข้ามานะรอวันถัดไปเลยนะคะถึงจะตอบนะเดี๋ยวเรามาดูติ่งเกาหลีแบบราคาชิ้นละ10 บาทก่อนละกันนะคะก็จะมีเป็นพวกพวงกุญแจอันนี้เป็นแบบรวมวรรณวรรณนะคะแบบเดี่ยวมีไม่ครบคนเนาะให้สั่งเป็นจำนวนมาละกันนะคะแล้วเดี๋ยวจะค้าแบบไปให้นะมีวรรณวรรณแล้วก็แบบโฟมนี้ก็จะเป็นแบบ15 บาทนะคะอันนี้เป็นพวงกุญแจการ์ตูนนะคะมีไม่ครบเหมือนกันนะก็จะมีประมาณนี้แหละนะคะลองดูเนาะแล้วก็ด้านล่างก็จะมีเป็นของ BTS นะคะมีทั้งการ์ตูนมีเป็นแบบคาแรคเตอร์นะคะแล้วแบบโฟม15 บาทแบบภาพรวมก็มีของ BTS เหลือนิดเดียวนะคะอันนี้จะมีเป็น EXO มีไอคอนหรือเปล่า17แล้วก็ NCT ไปนะคะก็เป็นของวง GOT7 ก็จะมีแยกเมมเบอร์นะคะสั่งเข้ามาได้เนาะถ้าเกิดชิ้นไหนหมดเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งให้นะคะคือพิมพ์เป็นรายการสั่งมาได้เลยเดี๋ยวถ้าเกิดถามว่าชิ้นนี้มีไหมเนี่ยคือมันจะช้านะคะบางทีกว่าจะสั่งกว่าจะสรุปเนี่ยมันก็จะหมดเพราะว่าแม่ตอบช้าด้วยเนาะแล้วก็จะเป็นพวกพวงกุญแจกากเพชรการ์ตูนนะคะก็10 บาทเหมือนกันแบบโลโก้นะคะโลโก้ก็10 บาทเหมือนกันแล้วก็จะมีเป็นแบบแท่งไฟนะคะแท่งไฟนี้เป็นแบบโฟมนะก็จะเป็น15 บาทนะคะเดี๋ยวหมุนต่อมานะคะก็จะเป็นของ Blackpink เหลือนิดหน่อยนะคะก็จะมีเป็นแยกเมมเบอร์นะคะทั้ง4 คนเลยเนาะมันจะมีเป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้ด้วยนะคะบางทีจะเลือกไม่ได้เนาะแล้วแต่ว่าช่วงที่หลังโอนมาแล้วถึงคิวแพ็คเนี่ยเหลือแบบไหนแม่ก็จะคะไปให้นะอันนี้เป็นแบบรวมนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะอันนี้ก็จะเป็นแบบกุญแจโฟมนะคะแบบ15 บาทค่ะสำหรับเข็มกลัดนะคะก็จะมีเป็น GOT7 นะคะBTS Blackpink แล้วก็วรรณวรรณเนาะอันละ10 บาทนะคะแบบนี้ถ้าแบบใหญ่ด้านหลังนี้จะเป็นแบบ15 บาทนะคะก็จะเป็นแบบชิ้นใหญ่เลยนะอันนี้จะเป็นชิ้นขนาดปกตินะคะนี่เป็นของ GOT7 แล้วก็นี่เป็นของ Blackpink นะคะแล้วก็จะมีเป็นของBTS นะคะเดี๋ยวเอาขึ้นมาให้เนาะอันนี้จะเป็นของวรรณวรรณนะคะอันนี้ก็จะเป็นเข็มกลัดอันละ10 บาทค่ะคราวนี้ก็จะเป็นกระเป๋าใส่ดินสอนะคะแบบใสก็จะอันละ15 บาทนะมีเป็นแบ็คพิงค์นะคะมีหลายสีเลยให้ดูคร่าวๆตามนี้นะแล้วก็จะเป็นของGOT7 นะคะแบบใสแล้วก็มีเป็นของ EXO นะคะแบบใส15 บาทเหมือนกันแล้วก็อันนี้เป็นแบบหนังนะคะแบบ15 บาทนะคะก็มีหลายสีตามนี้ได้เลยนะคะถัดลงมาด้านล่างนะคะก็จะเป็นกระเป๋าแบบใส่ดินสออันนี้เป็นทรงกระบอกนะคะก็จะมีเป็น GOT7 เนาะแล้วก็เดี๋ยวแม่จะเอาขึ้นมาให้ดูนะคะอันนี้เป็นของ Blackpink นะคะอันนี้ของแบบว่าเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะก็จะมาประมาณแบบนี้นะคะมีหลายลายนะวงหนึ่งนะคะก็ถ้าเกิดบางทีก็จะค้าไปให้สั่งเป็นจำนวนไว้ได้เลยอันนี้เป็นของ BTS นะคะแล้วก็จะมีเป็นของวรรณวรรณด้วยเนาะแบบประมาณแบบนี้นะคะมีหลายสีนะคะบางทีหลังโอนแล้วสีที่เลือกอาจจะหมดแล้วเนาะแล้วก็มาทางด้านนี้กระเป๋าดินสอทรงกระบอกเมื่อกี้30 บาทนะคะอันนี้จะเป็นแบบ20 บาทนะของเหลือไม่เยอะของ Blackpink นะคะเป็นหูรูดไซส์ประมาณนี้นะคะแล้วก็จะมีสายแบบว่าคล้องไหล่ด้วยนะคะอันนี้เป็นแบบ20 บาทอันนี้ของ GOT7 นะคะเป็นลายใหม่แล้วก็อันนี้จะมีของวรรณวรรณนะคะของ BTS เนี่ยหมดแล้วนะคะหูรูดแบบ20 บาทเนาะกระเป๋าหนังสีดำกระเป๋าตั้งเหรียญหนังสีดำนะคะราคา35 บาทตอนนี้ก็จะมีเป็น GOT7 นะคะมีวรรณวรรณเนาะแล้วก็จะเป็น BTS นะคะแล้วก็เป็น Blackpink อันนี้ขอโทษค่ะราคา30 บาทอันนี้ราคาลดลงนะคะเหลือ30 บาทเนาะแล้วก็จะมีเป็นกระเป๋าดินสออันนี้นะคะ EXO กระเป๋าดินสอหนังสีดำแบบนี้แบบอย่างดีเลยนะคะราคาชิ้นละ70 บาทนะก็จะราคาสูงหน่อยนะคะ EXO Blackpink BTS นะคะแล้วก็ GOT7 วรรณวรรณหมดแล้วนะคะแบบนี้จะเป็นลายเซ็นเนาะราคาชิ้นละ70 บาทค่ะต่อไปก็จะเป็นพวงกุญแจอะคริลิกนะคะก็จะเป็นเมมเบอร์ของวง GOT7 แล้วก็วง BTS นะคะอันละ30 บาทนะแล้วก็จะเป็นพวกโลโก้ด้วยนะคะโลโก้ก็จะมีเหมือนกันเนาะตอนนี้หาไม่เจออันนี้ตัวอย่างของ BTS นะคะอันละ30 บาทพวงกุญแจแบบกล่องนะคะคือใส่ไว้ในกล่องนะกล่องละถ้าพวงกุญแจนี้50 บาทนะคะอันนี้มี2วงคือ GOT7 กับBTS นะคะส่วนสร้อยจี้แบนนะคะอันละ60 บาทนะอันนี้เป็นอากาบงลายอากาบงแล้วก็เป็นลายรวมนะคะ
60 บาทนะแล้วก็จะมีเป็นแบ็คพิงค์นะคะเป็นชื่อวงนะคะแล้วก็จะเป็นแบบลายหน้าคนเนาะก็สั่งกันเข้ามาได้นะคะระบุให้ด้วยนะว่าลายอะไรแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะคะแล้วก็จะมีสร้อยข้อมือตอนนี้เหลือ BTS กับแบ็คพิงค์นะคะ60 บาทเหมือนกันอันนี้ขายดีมากเลยนะคะพวกสร้อยจี้แบนกับสร้อยข้อมือนี้ของจะหมดเร็วเนาะแล้วก็จะมีเป็นสแตนดี้ไซส์เล็กนะคะก็จะมีเป็นเมมเบอร์เฉพาะของ GOT7 นะอันละ50 บาทเท่าไหร่นะ50นะคะสแตนดี้ไซส์เล็กนะแล้วก็สมุดนะคะสมุดตอนนี้เหลือแค่ BTS อันเดียวนะเล่มละ25 บาทนะคะส่วนภาพขนาดกลางอันนี้แผ่นละ15 บาทนะคะมีแค่จินยองเหลือแค่4แผ่นเนาะขายดีมากนะคะแล้วก็อันนี้เป็นโปสเตอร์แบบ8แผ่นนะคะ8แผ่น100 บาทนะขนาดใหญ่เลยเนาะมี8แผ่น100 บาทอันนี้แบ็คพิงค์แล้วก็จะมีเป็น GOT7 BTS วันวันด้วยเนาะมันก็จะรวมๆอยู่ในนี้นะคะลายก็มันจะเปลี่ยนแบบไปเรื่อยๆนะคะบางทีลายเนี่ยมันก็จะบอกไม่ได้ว่ามันเหลือลายไหนบ้างพอดีหลังโอนอาจจะเปลี่ยนแบบไปแล้วอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แบบเป็นแผ่นเดียวนะคะแผ่นเดียวแบบนี้ก็คือแผ่นละ15 บาทนะอันนี้ก็คือจะเป็นภาพโปสเตอร์นะคะระบุมาด้วยว่าเป็นแบบเซต8แผ่นหรือเป็นแบบแผ่นเดียว15 บาทเอาวงอะไรก็บอกได้เนาะแล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นพัดนะคะพัดก็จะอันละ35 บาทนะคะอันนี้เป็นพัดแบบพับนะเป็น GOT7 วันBTS นะคะแบ็คพิงค์ตอนนี้หมดเนาะ35 บาทนะคะส่วนพัดใสราคา35เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นแบบพัดเหลี่ยมนะของวันนะคะนี่นะเป็นลาย2ด้านเลยนะคะพัดใสก็จะมีเป็นเอ็กโซลายจะแค่ด้านเดียวนะคะอันนี้ก็เอ็กโซอันนี้พัดแบบ30 บาทนะเป็นกลมเล็กนะคะพัดกลมเล็กแล้วก็พัดใส35 บาทนะคะพัดหัวโตก็35เหมือนกันนะคะเหลือไม่ครบเมมเบอร์นะส่วนใหญ่จะเป็นยุคยอมแจ JB ยองแจจินยองนะคะของ GOT7 นะราคา35 บาทค่ะต่อไปเป็นกระเป๋าตังเหรียญอันนี้เป็นแบบอ้วนนะคะราคา50 บาทเหลือแค่ลายมาร์คคนเดียวนะคะแล้วก็กระเป๋า3พับนะใส่แบงค์นะคะกระเป๋าใส่ตัง3พับวันแล้วก็จะมีเป็นของ GOT7 นะคะราคาชิ้นละ150 บาทนะคะส่วนกระเป๋าซิปสีลุงตอนนี้เหลือแค่ซูเปอร์จูเนียร์วงเดียวนะคะราคาชิ้นละ70 บาทนะคะของซิปลุงเนาะพวก GOT7 เดี๋ยวน่าจะมาเป็นสัปดาห์หน้าเลยนะคะกระเป๋าใส่สมุดนะคะอันนี้เป็นแบบเล็กกว่าขนาด A4 นะเป็นแบบซิปด้วยนะคะเหลือเป็นแบ็คพิงค์กับ BTS นะคะแล้วก็วันเนาะของ GOT7 หมดนะคะอันนี้เป็นของ BTS นะคะวันหมด GOT7 หมดนะคะเหลือ Blackpink BTS เหลือแค่2ลายนะคะเป็น Blackpink กับ BTS ราคาชิ้นละ40 บาทนะคะอันนี้เป็นกระเป๋าใส่ดินสอแบบสั้นนะคะมีแต่ลาย GOT7 ลายเดียวนะราคาชิ้นละ30 บาทค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นอันนี้เป็นสติกเกอร์แบบรูปเล็กนะคะรูปเล็กๆแผ่นละ15 บาทนะคะแต่ว่าเป็นแผ่นใหญ่นะเป็นรูปเล็กๆแบบนี้นะคะเอาไปติดพวกของใช้ที่เราแบบใช้ติดตัวได้นะคะน่ารักมาก15 บาทนะส่วนกระเป๋าหูรูดนะคะเป็นแบบผ้าร่มกันน้ำชิ้นใหญ่นะคะอันละ55 บาทเนาะมี2สีเป็น GOT7 แบบลาย7 for 7นะคะมีสีน้ำเงินแล้วก็เป็นสีขาวเนาะ55 บาทนะคะอันนี้ก็จะเป็นหมอนแบบไซส์ใหญ่นะคะสี่เหลี่ยมแบบถอดซักได้เนาะหมอนสี่เหลี่ยม170 บาทเหลือลายรวมของ BTS กับลายพี่มาร์คนะคะส่วนหมอนสั้นเนาะหมอนสั้นเหลือลายGOT7 กับ Blackpink อันละ130 บาทนะคะผ้าดีนะแล้วก็จะมีหมวกนะคะหมวกตอนนี้เหลือแค่ GOT7 นะคะด้านหลังเป็นตะข่ายนะราคาชิ้นละ100 บาทนะคะแบบนี้นะอันนี้ก็ใส่ดีนะคะลายน่ารักนะแบบนี้เป็นแบบสกรีนนะคะแล้วก็เป้ก็มีนะเหลือGOT7 นะคะราคาชิ้นละ420 บาทนะคะไปก็จะเป็นธงนะคะธงก็จะน่าจะเหลือแค่วันแล้วก็แบ็คพิงค์นะคะธงนี้ก็คือ60 บาทเนาะเนมแท็กเหลือไม่เยอะนะคะเดี๋ยวให้ดูลายตามนี้เลยจะยังไม่ได้รับเข้ามาในช่วงนี้เนาะเป็น BTS สีชมพูนะคะแล้วก็จะเป็น BTS สีดำ BTS สีขาวอันนี้เป็นวันแบบหนังนะคะวันแบบหนังแล้วก็เป็น BTS สีขาวแบบนี้ราคาชิ้นละ40 บาทนะคะ
ส่วนผ้าปิดจมูกนะก็จะราคาชิ้นละ40เหมือนกันอันนี้เป็นแบ็คพิงค์นะคะแล้วก็เป็นวันวันเอ็กโซนะคะก็เซเว่นหมดแล้วนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็น BTS นะคะด้านหลังก็จะมาประมาณแบบนี้ราคาชิ้นละ40ส่วนโทษการ์ดแข็งนะคะการ์ดแข็งก็จะอยู่ที่แผ่นละ10 บาทนะคะบางชิ้นก็จะเป็นลายหน้าหลังบางชิ้นจะเป็นวันเกิดด้านหลังนะคะก็เมมเบอร์ของ GOT7 นะคะมีครบคนเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นลายมาร์กนะคะแล้วก็จะเป็นพวกลายรวมนะคะลายรวมวันวันแบ็คพิงค์ GOT7 BTS นะคะประมาณนี้อันนี้เป็นของ BTS นะคะก็จะประมาณนี้เนาะอันนี้เป็นลายรวม GOT7 นะคะมันก็จะค้าๆกันอยู่สั่งเข้ามาได้นะแผ่นละ10 บาทยังไงคือระบุให้ด้วยนะคะว่าเอาเป็นแบบลายไหนบ้างเนาะถ้าเกิดหมดแล้วจะแจ้งนะคะแล้วก็อันนี้เป็นไอริงติดด้านหลังโทรศัพท์นะคะอันละ35 บาทเป็น GOT7 แล้วก็เป็นลายวันวันลายคนนะคะต่อมานะคะก็จะเป็นพวงกุญแจสไลด์นะคะเป็นแบบนี้เนาะอันนี้เป็นของ Blackpink นะคะนี่เลยอยู่ในพวงเดียวกันนะคะอันนี้30 บาทเนาะมี Blackpink GOT7 BTS วันวันแล้วก็ EXO นะคะตอนนี้GOT7 ก็จะมาเป็นแบบลายนี้นะคะ Blackpink ใกล้หมดละวันวันนะคะอันนี้ก็คือ30 บาทแล้วก็ที่ค่าหนังสือราคา85 บาทนะคะกล่องหนึ่งมี36 แผ่นเนาะอันนี้เป็นตัวอย่างลายมาร์กนะคะก็จะเป็นประมาณนี้แผ่นขนาดนี้นะคะลายไม่ซ้ำนะ36 แผ่นอยู่ในกล่องเดียวกันนะคะตอนนี้มีเหลือGOT7 มี BTS นะคะมีมาร์กแล้วก็มีแบมแบมนะคะแล้วก็มีวันวันรวมด้วยนะคะลายก็จะประมาณนี้เนาะราคาชิ้นละ85โลโมการ์ดนะคะ55 บาทเท่านั้นนะคะราคาลดลงมาแล้วเนาะ55นี้เป็นลายแบ็คพิงค์นะคะด้านในก็จะมีไม่ซ้ำรูปเหมือนกันแล้วก็จะเป็น BTS นะคะอันนี้แดเนียลนะคะของวันวันเนาะแล้วก็จะเป็นรวมGOT7นะคะรวมของGOT7 55 บาทแล้วก็เมมเบอร์เดี๋ยวจะเข้ามาครบทุกคนนะคะของGOT7 เนาะตอนนี้ก็จะเหลือแค่นี้ยองแจJB แล้วก็ยุบยอมแล้วก็แบมแบมนะคะอันนี้เป็นเข็มกัดอันละ15 บาทนะคะเป็นอันใหญ่ต่อมานะคะก็จะมาด้านล่างก็จะเริ่มที่ลิชแบนนะคะลิชแบนพวงหนึ่งเนี่ยมันจะมีทั้งหมด4เส้นเป็นลายขาวกับดำนะคะ4เส้นเล็กแบบนี้พวงละ30 บาทนะมีวันวัน GOT7 Blackpink แล้วก็ BTS นะคะอันนี้เป็นของ BTS เนาะ30 บาทนะคะเป็นขาวดำเนาะพวกสีผสมมานิดหน่อยนะคะอันนี้เป็นของ GOT7 จะมีสีหลงติดมาด้วยนะคะที่ยังเหลืออยู่แต่ส่วนใหญ่จะเป็นขาวดำเนาะแบบนี้นะคะอันนี้เป็นของGOT7นะคะมี4เส้นในพวงหนึ่ง30 บาทปากกาแท่งละ15 บาทนะคะเดี๋ยวของจะเข้ามาเพิ่มนะมีทั้ง BTS นะคะ EXO วันวันGOT7 Blackpink เนาะแล้วก็ลูกลื่นก็15 บาทเหมือนกันนะคะแบบนี้เลยไม้บรรทัดอันละ15 บาทนะคะ BTS กับBTS ตอนนี้ยังเหลืออยู่นะคะGOT7 Blackpink มาวันเสาร์แล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋าแบบพับนะคะด้านในเป็นแบบนี้ใส่นามบัตรใส่ตังแบงค์ได้นะคะเป็นแบบพับแบบนี้นะคะนี่เลยเป็นลายรวมGOT7นะคะ Blackpink วันวันเนาะ BTS ก็เข้ามาสุดสัปดาห์นะคะอันนี้เป็นที่ติดผนังนะคะเหลือ Blackpink กับวันวันนะคะแพ็คละ35 บาทมี2อันนะคะต่อมานะคะก็จะเป็นโปสการ์ดอันนี้เป็นภาพนะคะภาพนี้ใบละ5 บาทนะเป็นภาพนี้มีแค่GOT7แล้วก็แยกเมมเบอร์ให้นะคะอันนี้ก็จะเป็นลายพี่มาร์คตัวอย่างเนาะอันนี้แจ็คสันอันนี้โปสการ์ดราคาแผ่นละ5 บาทนะคะแพ็คหนึ่งมี16 แผ่นราคา60 บาทนะแยกได้นะคะแล้วก็ภาพเป็นภาพเคลือบนะคะราคาแผ่นละ15 บาทนะตามนี้เลยอันนี้มีแต่แบ็คพิงค์ขอโทษไปละ10 บาทนะคะเป็นภาพเคลือบแบบแข็งนะแล้วก็สติกเกอร์นะคะเหลือเป็นอากาบงกับของวันวันอันนี้15 บาทนะแล้วก็เข็มกลัดแบบแพ็คนะคะแพ็คละ100 บาทมี12 ชิ้นอันนี้เป็นชิ้นเล็กนะคะถ้าเป็นโปสการ์ดนะคะ BTS นะราคาชิ้นละอันนี้90 บาทเนาะมี BTS Blackpink แล้วก็ GOT7 นะคะสติกเกอร์แบบนี้นะคะเหลือ JB ยองแจแล้วก็จองกุ๊กนะคะใบละ15 บาท
แล้วก็ด้านข้างๆนะคะก็จะมีเป็นอันนี้เป็นโปสการ์ด BTS แล้วก็ GOT7 นะคะเป็นแบบแบนอันนี้100 บาทค่ะนี่เป็นพวงกุญแจหมอนจิ๋วนะคะหรือว่าเป็นเนมแท็กจิ๋วก็ได้นะคะแบบนี้มีแบ็คพิงค์แล้วก็จะมีเป็น GOT7 นะคะ GOT7 วัน BTS ก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะอันละ35 บาทนะ3ชิ้น100ค่ะแบบกับอย่างอื่นได้นะค่ากับสกุชชี่ก็ได้นะคะที่35 บาทเท่ากันอันนี้เป็นกระเป๋าตังเหรียญสีขาวมี GOT7 นะคะราคา20 บาทแล้วก็เป็นแบ็คพิงค์ราคา20 บาทนะคะแล้วก็เป็นลายของ BTS เนาะอันนี้สีขาวเป็นขนาดใส่เหรียญประมาณนี้นะ20 บาทแล้วก็อันนี้เป็นยางรัดผมนะคะเหลือ2คนชูก้ากับจงกุ๊กนะ25 บาทกระเป๋าเหรียญไซส์เล็กนะคะก็จะ15 บาทมีแต่ GOT7 นะคะแล้วก็อันนี้เป็นแบบ25 บาท25 บาทก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยประมาณนี้นะคะ25 บาทมีแบ็คพิงค์มี GOT7 วันแล้วก็ BTS นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะอันนี้เป็นวันนะคะแล้วก็ BTS ก็มีประมาณนี้นะคะนี่เลยแล้วก็ตัวอย่างของ GOT7 เดี๋ยวแม่เอาให้ดูอันนี้แบบนี้นะคะตอนนี้ลายยังเป็นตอนอย่างนี้อยู่นะจะเป็นของติ่งทั้งหมดตอนนี้นะคะวันอังคารที่18 กันยายนเนาะถ้าเกิดมีของเข้ามาใหม่เดี๋ยวแม่จะรีวิวให้ดูนะคะไม่รับผ่อนไม่รับจองนะแล้วก็รับโอนเฉพาะที่มีหลักฐานถ้าเกิดใครโอนแล้วไม่มีหลักฐานเนี่ยแม่ไม่รับนะคะรับเฉพาะมีหลักฐานเท่านั้นนะถ้าเกิดไม่มีหลักฐานก็คือยังไม่ต้องโอนมานะคะง่ายๆเนาะแล้วก็อาจจะตอบช้าหน่อยไงต้องขอโทษด้วยนะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ